ของหน้าคลื่นที่รอยต่อตัวกลางทั้งสองชนิดและทำให้หน้าคลื่นหันกลับไปยังฝั่งตัวกลางชนิดแรกตัวอย่างเช่นการสะท้อนของแสงคลื่นน้ำคลื่นเสียงโดยอยู่ภายใต้การสะท้อนกล่าวว่าพื้นผิวใดๆมุมตกกระทบเซตา1จึงมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนเซตา2จุดที่เกิดการสะท้อนนั้นการสะท้อนของคลื่นมีส่วนสำคัญในการศึกษาการเคลื่อนไหวของคลื่นสามารถพบเห็นได้ในคลื่นน้ำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและในระบบคลื่นโทรคมนาคมคลื่นวิทยุการสะท้อน 1. มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ 2. รังสีตกกระทบเส้นปกติรังสีสะท้อนอยู่ในระนาบเดียวกันความถี่ของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับความถี่ของคลื่นตกกระทบ 2. อัตราเร็วและความยาวของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับอัตราเร็วและความยาวของคลื่นตกกระทบ 3. ถ้าการสะท้อนไม่สูญเสียพลังงานจะได้แอมพลิจูดของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับแอมพลิจูดของคลื่นตกกระทบวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1. ถาด 2. ดินน้ำมัน 3. กำมะพัด 4. ปากกา 5. น้ำ 6. กระดาษทำมุมองศามี 30 องศา 45 องศา และ 60 องศาวิธีการทดลองมีดังนี้ 1. นำกระดาษทำมุม 30 องศา และดินน้ำมันมาติดไว้ในถาด 2. เทน้ำลงไป 3. นำไม้บรรทัดมาทำมุมกับ 30 องศา และทำการเคาะเห็นไหมครับมันจะมีคลื่นสะท้อนนะครับเปลี่ยนมุมเป็น 45 องศากันเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการเคาะนะครับและสุดท้ายมุม60 องศาจากการสังเกตเราจะเห็นความถี่ของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับความถี่ของคลื่นตกกระทบการสะท้อนของคลื่นความถี่ของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับความถี่ของคลื่นตกกระทบ 2. อัตราเร็วและความยาวของคลื่นสะท้อนมีค่าเท่ากับอัตราเร็วและความยาวของคลื่นตกกระทบ 3. ถ้าการสะท้อนไม่สูญเสียพลังงานจะได้แอมพลิจูดของคลื่นสะท้อนเท่ากับแอมพลิจูดของคลื่นตกกระทบหาได้จากกฎของสเนลไซน์เซต้า1ส่วนไซน์เซต้า2เท่ากับ v1 ส่วน v2 เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2และเท่ากับคูณ2ส่วน1ที่ 4 ขอจบการทดลองเรื่องการสะท้อนของคลื่นน้ำเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ